อากาศมันอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงบ่ายนี้ก็ร้อนๆอยู่ดีๆร้อนๆกับลมหนาวลงมาอีกพรุ่งนี้คงจะหนาวเย็นลงไปอีกแหละเนี่ยทุกวันนี้ธรรมชาติอากาศทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปในทางเสื่อมมันไม่ปกติมันเหมือนกับหัวใจมนุษย์เรามั้งหัวใจผู้คนมั้งทุกวันนี้รู้สึกว่ามันเสื่อมไปเรื่อยๆเสื่อมไปในทางผิดปกติเหมือนเมื่อเช้าใส่บาตรเห็นรถโรงพยาบาลอะไรธัญรักษ์โรงพยาบาลนี้ไม่คุ้นหูเลยถามครูหมึกโรงพยาบาลเอกชนเหรอครูหมึกว่าไม่ใช่โรงพยาบาลหลวงนี่แหละที่อยู่ติดข้างๆศูนย์มะเร็งแล้วไม่เคยได้ยินพอดีไปนั่งคอยเวลาใส่บาตรอยู่ที่ริมสะพานหมอเข้ามากราบออกมาจากโรงพยาบาลธัญรักษ์พาเด็กเข้ามาใส่บาตรด้วยเด็กคนป่วยของโรงพยาบาลปรากฏว่าคุยไปคุยมาเป็นโรงพยาบาลบำบัดพวกยาเสพติดเขาบอกว่าพวกบำบัดพวกยาเสพติดนี่เด็กที่ติดยาเสพติดมีตั้งแต่อายุ9 ปี9 ขวบ 9 ปีติดยาเสพติด12 13 14เยอะแยะเลยโอ้เนี่ยสังคมเราเปลี่ยนแปลงไปในทางเสื่อมมากเลยนะก็เลยคุยกับหมออยู่ยาวเหมือนกันเนี่ยเพราะเนี่ยพวกสังคมเราเนี่ยเรามุ่งเน้นที่รักษาปลายเหตุเพราะไอ้พวกติดยาเสพติดมาอะไรต่ออะไรมาแล้วก็ไปเกณฑ์มารักษาไอ้เสพติดเอามาฉีดยาบางคนคุ้มคลั่งไปได้มัดได้ล่ามไว้กับเตียงแต่เราไม่คิดถึงต้นสายปลายเหตุต้นเหตุที่เป็นเหตุให้เขาเข้ามาหายาเสพติดต่างๆทั้งหลายเหล่านี้นะพอรักษาได้ปลายเหตุพอรักษามันหายออกไปเดี๋ยวอีกหน่อยว่ากลับมาอีกมันมักจะเป็นแบบนั้นว่าตามที่ติดตามเนี่ยมันได้แค่30%แล้วนั่นตอนนี้มองแล้วเนี่ยต้นสายปลายเหตุที่ทำให้เด็กทุกวันนี้มันมาติดยาเสพติดเยอะขึ้นความเห็นของหลวงพ่อและหลวงพ่อคิดว่าความเห็นของหลวงพ่อไม่ผิดมันเกิดขึ้นมาจากพื้นฐานของครอบครัวที่ไม่อบอุ่นครอบครัวที่แตกแยกครอบครัวที่ห่างเหินกันเดี๋ยวนี้พอตั้งครอบครัวแล้วเนี่ยมันไปมักจะไปเอาคนอื่นเขาเป็นเกณฑ์พอเป็นได้สามีภรรยาแล้วได้ลูกแล้วเนี่ยมันมองเด็กคนอื่นเขาเป็นเกณฑ์เขามีไอ้นั่นมีไอ้นี่มีอะไรต่ออะไรมากเขามีแต่ความดิ้นรนที่เยอะที่ยานที่ขวนขวายแสวงหามาให้เทียบเทียมกับคนอื่นเขาพอได้เทียบเทียมกับคนนั้นคนนี้คาดหมายที่เหนือขึ้นไปอีกผลที่สุดก็เลยไม่มีโอกาสย้อนเข้ามาดูในครอบครัวเช้ามาพ่อไปทางหนึ่งแม่ไปทางหนึ่งลูกไปทางหนึ่งต่างคนต่างไปพอเลิกงานเย็นกลับมาหน้านิ้วคิ้วขมวดด้วยความเครียดจากงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยจากงานทั้งเหน็ดเหนื่อยทั้งเครียดผลที่สุดเลยต้องไปหาที่ระบายคลายเครียดคลายเหนื่อยซะก่อนที่จะกลับบ้านก็นู่นแวะร้านเหล้าร้านยาร้านบาร์ร้านบ้าอะไรต่างๆผลที่สุดพ่อก็ไปทางหนึ่งแม่ก็ไปทางหนึ่งลูกก็ไปทางหนึ่งต่างคนไปเกาะเกี่ยวกับสังคมนอกบ้านพอในบ้านก่อนเช้าก็แยกกันแล้วตื่นขึ้นมาไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันแยกย้ายกันไปกลับมาหน้านิ้วคิ้วขมวดพอยิ่งห่างไปเจอหน้าแทน
นที่จะใช้ชีวิตหรือใช้หน้าที่ของพ่อของแม่ของลูกของพี่ของน้องให้มีความใกล้ชิดสนิทสนมกับเปาเนี่ยเจอหน้าก็มีแต่บ่นมีแต่หน้านิ้วคิ้วขมวดใส่กันตะคอกใส่กันผลที่สุดในบ้านในครอบครัวก็เหมือนกองไฟมันก็เลยยิ่งห่างออกไปห่างออกไป พอห่างออกไปเมื่อพื้นฐานของครอบครัวของชีวิตไม่มีความอบอุ่นมันรู้สึกเป็นทุกข์ว้าเหวมันก็ไปหาเกาะเกี่ยวสิ่งใดที่คิดว่าจะมาบรรเทาไอ้ความว้าเหวให้มันเบาบางจางออกไปผลที่สุดก็ไปจับเอาพวกยาเสพติดกันไปเกเรเกตุงเข้าหมู่เข้าพวกกันเฮฮาเป็นปัญหาของสังคมเป็นปัญหาของครอบครัวเนี่ยมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นและนับวันจะมากขึ้นมากขึ้นมันไม่ใช่ว่าน้อยลงน้อยลงเลยมองนับวันมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยเพราะสังคมเราทุกวันนี้มันห่างเหินจากหลักธรรมหลักธรรมะเพราะธรรมะนี่เป็นที่พึ่งของใจได้อย่างแท้จริงแต่คนเราทุกวันนี้เนี่ยใจมันไม่มีที่พึ่งแม้ภายนอกจะมีที่พึ่งมากมายขนาดไหนก็ตามวัตถุสิ่งของเข้าของเงินทองมันมากแต่กว่าคนรุ่นแต่ก่อนนี้เยอะคนรุ่นแต่ก่อนนี้เงินทองนี่มีติดบ้านติดกระเป๋าสักกี่ตังค์กันแทบไม่มีที่จะไปซื้ออะไรต่ออะไรพิเศษมาหาอยู่หากินหาหน้าบ้านหลังบ้านไปเก็บผักเก็บหญ้าจับปูจับหอยมาต้มมาแกงมาอะไรต่ออะไรทำงานก็ทำกันไปก็พอมีเวลาให้แก่ครอบครัว อยู่ในบ้านอยู่กับลูกกับเต้าแม้ด้านวัตถุจะน้อยสิ่งอำนวยความสะดวกจะน้อยแต่เมื่อชีวิตในครอบครัวมีความใกล้ชิดสนิทสนมกันได้ทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่พ่อแม่ก็ทำหน้าที่ของพ่อแม่ลูกเต้าก็ทำหน้าที่ของลูกเต้าสามีภรรยาทำหน้าที่ของสามีภรรยาพี่น้องทำหน้าที่ของพี่ของน้องอยู่ในครอบครัวมันก็มีความอบอุ่นพอครอบครัวพื้นฐานในครอบครัวมีความอบอุ่นมีความร่มเย็นทำอะไรก็ไปด้วยกันมันก็ไม่ไปติดสังคมข้างนอกมันก็ไม่จำเป็นจะต้องไปพึ่งสิ่งเสพติดทั้งหลายมาบรรเทาความว้าเหวมาชำระความว้าเหวความขาดภายในจิตในใจของตนเพราะจิตใจมีแต่ความอบอุ่นโดยเฉพาะสังคมแต่ก่อนนี้เนี่ยมักจะจูงมือจูงแขนกันไปวัดไปวาตั้งแต่เด็กๆเล็กเด็กน้อยนี่เอาไปแล้วไปวัดถึงแม้พ่อแม่จะไปฟังเทศน์ไปฟังธรรมไปใส่บาตรใส่ถวายพระตาหารถวายอะไรวัตถุทายทานต่อครูบาอาจารย์ในวัดฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติธรรมอยู่ในวัดเอาลูกเอาหลานไปด้วยลูกหลานนั้นมันเป็นในเบื้องต้นมันด้วยความเป็นเด็กมันก็ขาดความสนใจใส่ใจในด้านธรรมะเพราะมันยังไม่ถึงวัยที่จะมาศึกษาขวนขวายธรรมะแต่อย่างนี้น้อยเข้าไปในวัดเจอหลวงปู่หลวงพ่อหลวงตาที่ใจดีมีขนมนมเนยแจกมันก็มาวัดจะได้กินขนมแล้วมันก็อยากมาวัดพอมาบ่อยเข้ามันก็มีความคุ้นเคยกับครูบาอาจารย์มีความคุ้นเคยกับหลวงปู่หลวงพ่อหลวงตาพอโตขึ้นมาเริ่มสนใจในด้านธรรมะมันก็เข้ามาในวัดได้อย่างอาถรรพ์ไม่เก้อเขินในการเข้าวัดไม่เก้อเขินในการเข้าไปหาครูบาอาจารย์ผลที่สุดมันก็ซึมซับธรรมะจากครูบาอาจารย์จากวัดจากวาจากอุบาสกอุบาสิกาศรัทธาญาติโยมที่อยู่ในวัดมันก็ซึมซับไปผลที่สุดทั้งภายนอกและภายในมันก็มีข้อปฏิบัติในหลักธรรมทานก็มีศีลก็มีภาวนาก็มีก็เลยมีธรรมะเป็นที่พึ่ง
ที่ยึดเหนี่ยวในชีวิตในครอบครัวเพราะที่สุดครอบครัวก็อบอุ่นไม่มีปัญหาไม่สร้างปัญหามาถึงแม้ด้านวัตถุจะมีน้อยกว่ายุคสมัยนี้ก็ตามเถอะแต่ครอบครัวที่มีความอบอุ่นก็เพราะมีหลักธรรมเป็นที่ยึดเหนี่ยวเป็นเหมือนโซ่คล้องให้ครอบครัวนั้นอยู่รวมกันเป็นหนึ่งเดียวกันอบอุ่นร่มเย็นนี่แหละเพราะฉะนั้นสังคมโลกเราเนี่ยตราบใดก็ตามถ้ายังให้ความสำคัญในด้านธรรมะในการขวนขวายศึกษาหรือแนะนำหรือชักจูงกันเข้าไปสู่เส้นทางแห่งธรรมะแล้วปัญหาสังคมเนี่ยจะไม่ค่อยมีหรอกมีก็น้อยจะอยู่ได้อย่างร่มเย็นเป็นสุขในท่ามกลางของความไม่ได้มากมายในด้านวัตถุเลยแต่ชีวิตก็มีความสุขความอบอุ่นเพราะนั้นพวกเราชาวไทยเนี่ยถือว่าเป็นประเทศชาติโชคดีที่สุดที่เป็นประเทศที่มีศาสนาพุทธเราเป็นศาสนาหลักของประเทศชาติแล้วก็มีครูบาอาจารย์ที่ทรงอัดทรงธรรมมากมายที่ประพฤติปฏิบัติเป็นแบบอย่างแล้วก็แนะนำพร่ำสอนแต่ว่าความโชคดีของพวกเราเนี่ยเราไม่เอาความโชคดีของพวกเราเนี่ยมาเสริมเพิ่มเติมขึ้นไปกลับปล่อยให้กิเลสมาครอบงำจิตใจเพลิดเพลินไปตามกระแสของกิเลสเพลินไปในกระแสของสังคมเพลินไปในกระแสของอบายมุขต่างๆทั้งหลายมองไปรอบตัวจะหาที่พึ่งที่อบอุ่นไม่มีเลยมองไปรอบตัวก็เห็นแต่สิ่งที่มาเพิ่มเสริมเติมแต่งให้ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมออกไปในด้านอบายมุขทางนั้นเนี่ยถ้าไม่พร้อมเพียงกันในเห็นโทษเห็นภัยของสังคมเราปัจจุบันนี้แล้วเนี่ยนับวันเดินนับวันมันจะเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นต่อไปเมื่อมันเพิ่มมากขึ้นรอบตัวจะกินก็กินไม่ลงล่ะจะนอนก็หลับไม่สนิทเนี่ยเพราะมันมีแต่ความวิตกความกังวลว่าลูกหลานตัวเองจะเป็นอย่างนั้นลูกหลานคนอื่นจะมาเบียดเบียนมาอะไรเราโอ้ยมันเยอะแยะไปพอมองย้อนไปแล้วจากสำคัญก็คือย้อนเข้ามาที่ตัวเราเองบอกโลกมันนับวันจะไม่น่าอยู่ขึ้นเรื่อยโลกเรานับวันจะเพิ่มความเศร้าหมองเพิ่มความทุกข์มากขึ้นมากขึ้นยุคเรายังขนาดนี้และต่อไปยุครุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปมันจะขนาดไหนอันนี้แหละมองไปข้างหน้าแล้วโลกเรานับวันจะไม่น่าอยู่มากขึ้นมากขึ้นเพราะนั้นเราควรจะเตือนตัวเราเองซะแต่บัดนี้ได้แล้วว่าเราควรจะต้องตื่นตัวรีบเร่งประพฤติปฏิบัติธรรมให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเป็นเร็วที่สุดถึงไม่ได้พ้นไปจากภพนี้ชาตินี้ก็ให้ภพชาติมันสั้นลงก็ยังพอจะได้ความอบอุ่นมาบ้างแต่ถ้าไม่ตื่นตัวแล้วเนี่ยภพชาติของการเวียนว่ายตายเกิดของพวกเรามันยาวนานไปเรื่อยมันก็จะต่ำลงเรื่อยทุกไปเรื่อยเพราะนั้นชีวิตจึงไม่ควรที่จะประมาทนอนใจเลยในปัจจุบันนี้ที่พวกเรามีอย่างสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกประการถ้าขันธ์ร่างกายของเราก็อยู่ในวัยที่กระฉับกระเฉงพร้อมที่จะใช้มาเป็นเครื่องมือในการประพฤติปฏิบัติธรรมไม่ว่าจะประกอบความภาคความเพียรขนาดไหนเราก็ทำได้เดินจงกรมเราก็เดินได้นั่งภาวนาเราก็นั่งได้ศึกษาข้ออัดข้อธรรมเราก็มีความพร้อมทางกายทางใจของเราที่จะมาศึกษาข้ออัดข้อธรรม
ราะนั้นความพร้อมของพวกเรามันก็ประมาทนอนใจไม่ได้อีกเหมือนกันนะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่อยู่ในขอบเขตของอนิจจังมันไม่เที่ยงแม้ธาตุขันธ์ร่างกายของเราปัจจุบันนี้จะมีความสมบูรณ์อยู่ก็ตามแต่ความสมบูรณ์นั้นมันก็ไม่เที่ยงอีกมันจะขาดเขินไปจากเราเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นชีวิตนี้จึงเป็นของเปราะบางเป็นสิ่งที่ไปนอนใจไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าก็ยังเปรียบไว้เหมือนชีวิตท้ายขันธ์ร่างกายเนี่ยเปรียบเหมือนจุดประทีปจุดเทียนอยู่กลางแจ้งนะลมกระโชกมาเพียงเล็กน้อยก็สามารถดับเทียนนั้นได้แล้วชีวิตของพวกเราก็เหมือนกันเนี่ยจะอยู่อย่างสมบูรณ์ขนาดไหนก็ตามแต่ก็ดับได้เพียงชั่วพริบตาเดียวเท่านั้นเองในสิ่งรอบตัวของเราที่จะทำให้ชีวิตของเราดับลงไปได้แต่มีมากมายถ้าเราเตือนตัวเราเองได้มันก็จะไม่ตั้งอยู่ในความประมาทเมื่อไม่ตั้งอยู่ในความประมาทก็ตรวจตาดูสิตรวจตาดูกายวาจาใจของเราทุกวันนี้มีธรรมเป็นหลักอย่างแน่นหนามั่นคงแล้วหรือยังกายวาจาของเราก็ตรวจเอาศีลนั่นแหละเป็นเครื่องวัดว่าสมบูรณ์แล้วหรือยังกายวาจาของเราเอาองค์ของศีลมาเป็นเครื่องวัดหรือเป็นกระจกส่องดูตรวจตาดูกายวาจาของเราถ้ากายวาจาของเรายังไม่สมบูรณ์ด้วยศีลแล้วเนี่ยแสดงว่าเรายังขาดตกบกพร่องอยู่แต่เหมือนผ้าก็ขาดวิ่นอยู่หรือสกปรกยังสกปรกอยู่ยังไม่พร้อมที่จะให้เรามาใส่ออกไปสู่สังคมเราก็ต้องรีบเร่งแก้ไขชำระกายวาจาของเราให้อยู่ในองค์ของศีลตามสภาพฐานะของแต่ละท่านแต่ละคนนี่แหละไม่ว่าจะศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีล227ให้พากันเข่งครัดให้พากันให้ความสำคัญให้มากเพราะศีลนี่จะเป็นบาดฐานเป็นพื้นฐานของสมาธิของปัญญาต่อไปถ้าศีลของเราด่างพร้อยการจะสร้างสมาธิขึ้นมามันก็เป็นไปได้โดยยากหรือเป็นไปไม่ได้เพราะนั้นเมื่อพวกเราพากันตรวจตาดูหมั่นตรวจตาดูอยู่เสมอแม้กระทั่งพระเราเห็นไหมล่ะพอ15ค่ำหรือ15วันกึ่งเดือนพระพุทธเจ้าก็ทรงบัญญัติไว้ให้ตรวจตาดูศีลของตนเองที่เราเรียกกันว่าการลงอุโบสถหรือลงพระปฏิโมกข์ก็คือมาตรวจตาดูศีลของตนเองวินัยของตนเองแหละนะ15วันที่ผ่านมามีความบริสุทธิ์ไหมหรือมีความขัดตกบกพร่องข้อใดเมื่อตรวจตาดูเห็นแล้วก็จะแก้ไขทำให้เป็นดียิ่งขึ้นไปส่วนใดที่บริสุทธิ์ดีอยู่ก็จะรักษาความบริสุทธิ์นั้นนี่แหละพระท่านก็ยังมีการตรวจตาดูอยู่สม่ำเสมอแล้วพวกเราเนี่ยอยู่ในศีลห้าศีล8เราได้มาตรวจตาดูบ้างไหมว่ากายวาจาของเราเนี่ยสมบูรณ์ด้วยองค์ของศีลไหมไม่ว่าจะเป็นศีล5หรือศีล8ก็ตามเถอะถ้าเราตรวจตาดูได้เห็นชัดเจนแล้วว่ามันสมบูรณ์เราก็จะมีความปลื้มปิติภูมิใจในสิ่งของเราในการดูแลรักษาของเราความปลื้มใจหรือความภูมิใจในความบริสุทธิ์ของตนเองมันก็เป็นกำลังจิตกำลังใจให้เราปฏิบัติยิ่งขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นการปฏิบัติของพวกเราทุกคนควรจะมีการย้อนเข้ามาตรวจตาพิจารณาดูไม่ใช่ไม่เคยตรวจตาดูทำดีทำไม่ดีมากน้อยขนาดไหนบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์มากน้อยขนาดไหนไม่เคยตรวจตาไม่เคยดูไม่เคยสังเกตดูเลยมีแต่หลับหูหลับตาเดินไปเรื่อยสิ่งที่เราผิดไว้มันก็เป็นดินพอกหางหมูเพิ่มพูนมาเรื่อยผลที่สุดตนเองก็ว่าตนเองปฏิบัติมายาวนานแต่ทำไมยังไม่เห็นผลไม่ได้รับผลจากการปฏิบัติ
เฉพาะการปฏิบัติของพวกเราเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในร่องในรอยของศีลของธรรมแล้วเราจะให้ปรากฏผลขึ้นมาได้อย่างไรล่ะ เพราะฉะนั้นการตรวจตาดูนี้จึงเป็นความสำคัญอย่างยิ่งแต่ยังบอกว่าผู้ที่จะเข้าถึงธรรมะที่แท้จริงได้ต้องโอปัญญโกโอปัญญโกน้อมเข้ามาที่กายที่ใจของตนเองน้อมเข้ามาตรวจตาดูมาสังเกตดูมาเฝ้าดูมาเมื่อเรามาสังเกตดูมาเฝ้าดูมาตรวจดูแล้วเห็นส่วนใดขาดตกบกพร่องเราก็ชำระเห็นส่วนใดดีอยู่บริสุทธิ์อยู่เราก็จะรักษาคงความบริสุทธิ์นั้นให้เพิ่มพูนมากขึ้นนี่แหละคือการโอปัญญโกน้อมเข้ามาที่ตนเองในธรรมของคุณนั้นก็กล่าวไว้แล้วเพื่อในการปฏิบัติธรรมของพวกเราที่มีความเจริญในธรรมนั้นไม่ควรจะปฏิบัติแบบ หลับหูหลับตาไปเดินทื่อๆไปแบบไม่รู้จักสังเกตสังกาตกหลุมตกบ่อเตะหัวหลักหัวตอก็ได้ถ้าเป็นแบบนั้นโดยไม่รู้เรื่องรู้ราวเพราะนั้นตรวจตาดูเอาหลักธรรมหลักวินัยที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้นั่นแหละประดุจเหมือนกระจกมาส่องดูกายวาจาใจของตนเองถ้าเราตรวจตาดูกายวาจาของเราสมบูรณ์ด้วยศีลแล้วไม่ว่าจะศีลระดับไหนก็ตามเถอะขอให้มีความบริสุทธิ์ในระดับศีลของตนเองเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วภายนอกเราบริสุทธิ์ดีแล้วเราไม่มีข้อตำหนิติเตียนในด้านกายวาจาของเรามาย้อนเข้ามาดูจิตใจของเราจิตใจของเราปัจจุบันนี้เป็นยังไงมีความสงบเป็นหลักใจของเราได้หรือแล้วหรือยังสิ่งรอบตัวของเราซึ่งเราได้สัมผัสกันอยู่ตลอดมีทั้งได้มีทั้งเสียมีทั้งหน้ายินดีมีทั้งหน้ายินร้ายซึ่งมันจะมาเข้ามาสัมผัสต่างๆของจมูกลิ้นกายของเราด้วยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสจิตของเราหวั่นไหวเอ็นเอียงไปกับสิ่งเหล่านั้นไหมนี่ตัวตาดูถ้าใจของเรามีหลักแล้วสิ่งภายนอกก็ล้วนแต่เป็นเรื่องของภายนอกไม่สามารถมาครอบงำจิตใจของเราให้เอียงซ้ายเอียงขวาไปกับสิ่งที่มาสัมผัสได้จิตใจมีแต่ความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงนี่อันนี้จะเป็นหลักใจของเราแหละให้เราพอยึดไว้เป็นหลักได้แต่ถ้ายังไม่ได้มีสิ่งใดมากระทบมาสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายก็สามารถไปครอบงำจิตใจของเราให้เอียงหวั่นไหวยินดียินร้ายชอบชังกุ้มอกกุ้มใจวิตกกังวลนี่แสดงว่าจิตใจของเรานี่ยังเป็นสิ่งที่นอนใจไม่ได้ประมาทไม่ได้เลยทุกวันนี้จิตใจของเราเหมือนกับกระดาษซับน้ำสกปรกหยดมาก็ดูดซับลงไปน้ำสะอาดตกมาหยดลงมาก็ดูดซับลงไปผลที่สุดมันก็เป็นอารมณ์เรื่องราวเข้ามาแผ่เผาก่อกวนจิตก่อกวนใจของเราอยู่ตลอดแล้วเมื่อจิตใจของเรามีแต่ก่อโกยเอาอารมณ์เรื่องราวเข้ามาก่อกวนจิตก่อกวนใจของเราอยู่ตลอดแล้วเราจะไปหาความสุขมาได้อย่างไรเมื่อความภายในมันก็มีแต่ความดิ้นรนทุรนทุรายอยู่ตลอดเพราะความสุขที่แท้จริงจะเกิดขึ้นมาได้เพราะจิตมีความสงบนั่นเองพระพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงกล่าวไว้ว่านัตถิสันติปรังสุขขังความสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มีเพราะนั้นเมื่อตรวจตาดูแล้วว่าจิตใจของเราขณะนี้ยังไม่มีความสงบยังเอ็นเอียงหวั่นไหวกับสิ่งที่มากระทบสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายของเรายังสามารถเข้ามาครอบงำจิตใจของเราได้นี่แสดงว่าเรายังประมาทนอนใจไม่ได้ในการปฏิบัติธรรมของเราก็ต้องทุ่มเทลงไปให้มากขึ้นเพราะที่ผ่านมาเราปฏิบัติกันมาขนาดนี้เราทำความเพียรมาในขนาดนี้จิตของเรายังไม่สามารถสงบได้เพราะนั้นเราก็ต้องทุ่มเทให้หนักขึ้นไปอีกเมื่อเราทำขนาดนี้มันยังไม่สงบเราจะไปทำขนาดนี้เราจะสงบได้ไง
ทำขนาดนี้ไม่สงบเราก็ต้องทำให้มากขึ้นแต่นี่ว่าทำให้มากเจริญให้ยิ่งเมื่อเราทำได้มากด้วยความภาคความเพียรแล้วสติที่เป็นตัวกำกับควบคุมจิตก็อาศัยการทำให้มากทำให้ยิ่งนี่แหละมันจะสติเนี่ยจะคอยแนบแน่นขึ้นแนบแน่นขึ้นเพราะสติมันจะเกิดขึ้นมาก็เพราะความจดจ่อความตั้งใจอย่างต่อเนื่องเอาสิเราจะมาภาวนาอย่างไรมาอบรมจิตอบรมใจของเราอย่างไรที่ให้จิตเรามีความสงบเราจะยกเอาบทบริกรรมพุทโธพุทโธก็ตามเถอะเราจะยกเอาอานาปานสติการกำหนดลมหายใจเข้าพุทลมหายใจออกโธก็ตามเถอะขอเพียงแค่ตั้งความมั่นใจลงไปในวิธีที่เรายกขึ้นมาทีมงานของจิตในขณะนี้ไม่ว่าจะพุทโธก็ตามเถอะไม่ว่าจะลมหายใจเข้าออกก็ตามเถอะวิธีใดวิธีหนึ่งให้เราฝากเป็นฝากตายลงไปตั้งความเชื่อมั่นลงไปเท่านั้นอย่าเปิดช่องในวิจิตรหาความลังเลสงสัยเข้ามาแทรกเข้ามาได้แต่เราตั้งความเชื่อมั่นลงไปยอมเป็นยอมตายไปกับวิธีนี้แหละเอาวิธีนี้เท่านั้นเนี่ยบริกรรมพุทโธเอาพุทโธเดี๋ยวนี้เราจะนำพาจิตเราไปสู่ความสงบแต่จะกำหนดอานาปานสติเชื่อมั่นลงไปในอานาปานสติเนี่ยอานาปานสตินี่นำพาจิตเราไปสู่ความสงบให้ตั้งความเชื่อมั่นลงไปอย่างนั้นเมื่อเราตั้งความเชื่อมั่นลงไปอย่างนี้แล้วเราก็บำรุงดูแลทำความภาคความเพียรลงไปในวิธีนี้แหละเหมือนเราปลูกต้นไม้จะปลูกที่ไหนก็ตามเดี๋ยวปลูกบนยอดภูเขาปลูกท้องทุ่งขนาดไหนก็ตามเดี๋ยวตั้งหน้าตั้งตาดูแลมันให้ดีในจุดนั้นเนี่ยจุดเดียวเท่านั้นไม่ต้องไปย้ายไปที่ไหนหรอกจะไปว่าดินไม่ดีดินเป็นแห้งแล้งขนาดไหนก็ตามเรามีหน้าที่บำรุงดูแลมันปลูกอยู่ตรงนั้นเอาควรจะบำรุงดูแลมันอย่างไรควรจะใส่ปุ๋ยควรจะรดน้ำอย่างไรก็รดน้ำใส่ปุ๋ยมันลงไปดูแลมันดีให้ดีไหมอย่างต่อเนื่องต้นไม้จะปลูกมันอยู่ยอดภูเขามันก็งามได้จะปลูกอยู่กลางทุ่งมันก็งามได้ทั้งนั้นนะแต่ถ้าไปปลูกอยู่ยอดเขาอ้างว่ามันสูงไปมันแห้งไปปลูกอยู่กลางทุ่งอ้างว่ามันชุ่มไปมันเปียกไปย้ายไปย้ายมาย้ายไปย้ายมาต้นไม้ตายซ้ำเนี่ยเพราะว่าทำอะไรไม่จริงไม่จังเลยเป็นความจับจดคนทำอะไรจับจดมันจะมีความสำเร็จไหมล่ะไม่เพราะนั้นการภาวนาของเราเหมือนกันเนี่ยการภาวนาทำความสงบเมื่อเรายกเอาคำบริกรรมพุทโธมาเป็นงานของจิตด้วยความต้องตั้งความเชื่อมั่นลงไปในคำบริกรรมพุทโธเนี่ยแล้วไม่เปลี่ยนแปลงเอาวิธีไหนเดี๋ยวไปโดดนู่นโดดนี่คนอื่นก็จะทำวิธีไหนก็ตามเถอะก็จะดีขนาดไหนก็ตามเถอะเราวิธีนี้ดีสำหรับเราฝากเป็นฝากตายลงไปในวิธีนี้เนี่ยการทำความสงบ ให้เอาจริงเอาจังลงไปฝากเป็นฝากตายลงไปเอาจะตายเราก็จะจับเอาจะพุทโธปาตายไปพร้อมกับพุทโธยังอยู่แน่ประดิษฐ์กับจิตตรงนี้แหละจะไม่วางพุทโธดูที่จิตตรงนี้จะไปไหนเป็นเราก็จะเป็นอยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธเป็นนี่แหละมีสติคือความระมัดระวังกำกับควบคุมจิตให้อยู่กับคำบริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธแม้ในเบื้องต้นการภาวนาของเราคือความยังไม่ชำนาญในการภาวนาสติยังไม่แนบแน่นอย่างต่อเนื่องจิตหลุดออกไปจากพุทโธได้ก็ไปเกาะเกี่ยวกับความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นอดีตอนาคตเป็นกุศลอกุศลอะไรก็ตามเถอะเราระลึกได้ขึ้นมามีสติกลับมาระลึกได้ขึ้นมาจิตมันหลุดไปจากพุทโธแล้วนะไอ้ความคิดนึกทั้งหลายเหล่านั้นมันจะดีวิเศษขนาดไหนหรือมันจะเลวทรามขนาดไหนก็ตามไม่ต้องไปยินดียินร้ายกันทั้งนั้นแหละมันมีอยู่โดยธรรมชาติทั้งนั้นตัวสังขารถ้าเราไม่ให้ความหมายมันแล้วมันก็ไม่มีทั้งดีทั้งชั่วแต่ที่มันดีมันชั่วก็เพราะเราเป็นผู้ไปให้ความหมายเขาเอง
แล้วก็ไปยึดเอาความหมายนั้นเลยเราเนี่ยกับจิตวันนี้เลยเป็นผู้ดีผู้ชั่วตัวเองเป็นผู้สุขผู้ทุกข์กันเองไอ้สังขารมันไม่ดีไม่ชั่วมันไม่สุขไม่ทุกข์หรอกมันมีแต่เกิดกับดับเท่านั้นเองเนี่ยเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปยินดียินร้ายไม่ต้องไปสนใจใส่ใจเขาเมื่อเรามีสติระลึกได้ขึ้นมาแล้วเราก็มาเริ่มต้นในงานใหม่เริ่มต้นที่พุทโธใหม่ความนึกคิดปรุงแต่งทั้งหลายเหล่านั้นมันก็ดับไปจากจิตแม้มันมีอยู่โดยธรรมชาติของมันก็ไม่มีอยู่ในความรู้สึกของจิตตรงนี้ก็เพราะจิตตรงนี้ไม่ได้ไปให้ความหมายในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่ได้ไปเกาะเกี่ยวไม่ไปยึดเขาก็มีอยู่โดยธรรมชาติของเขาแต่จะไม่มีอยู่ในความรู้สึกของจิตตรงนี้ทุกสิ่งทุกประการรอบตัวของเราเนี่ยถ้าจิตตรงนี้ไม่ไปให้ความหมายไม่ไปเกาะเกี่ยวเขาเท่านั้นแหละเขามีก็มีอยู่โดยธรรมชาติของเขาแต่จะไม่มีอยู่ในความรู้สึกของจิตแต่ถ้าจิตไปยึดติดเขาไปยึดติดเขานั่นมันก็เป็นเรื่องเป็นราวด้วยนะทำไมมาตัวเอ็ดอย่างโน้นดวกหูอย่างนั้นวุ่นวายอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่ออะไรสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันมีมาตั้งแต่เรายังไม่เกิดแม้เราเกิดมามันก็มีอยู่โดยธรรมชาติของเขาเราจะตายจากโลกนี้ไปมันก็มีอยู่โดยธรรมชาติของเขานั่นแหละเพราะนั้นถ้าจิตดวงนี้ไม่ไปคล้องแวะเขาไม่ไปแส่สายไม่ไปให้ความหมายเขาแล้วสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นมันไม่มีอยู่ในความรู้สึกของจิตจิตก็อยู่กับพุทโธได้อย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเมื่อเรามาภาวนาทำความสงบแล้วทุกสิ่งทุกประการรอบตัวของเราเนี่ยจะดีหรือชั่วจะสุขหรือทุกข์ก็ตามเนี่ยไม่สนใจไม่ใส่ใจไม่ให้ความสำคัญยิ่งไปกว่าพุทโธถ้ามันยังหลุดออกไปได้เราก็เริ่มต้นใหม่ได้มันหลุดออกไปได้เราก็เริ่มต้นใหม่ได้เหมือนกับเด็กที่มันหัดยืนมันล้มไปมันก็ลุกขึ้นมาล้มไปก็ลุกขึ้นมาลุกไปลุกมาก็เลยยืนได้อย่างมั่นคงไม่ล้มอีกต่อไปจิตตัวนี้ก็เช่นกันใหม่ๆก็ล้มลุกคลุกคลานด้วยกันทั้งนั้นเนี่ยจับพุทโธได้สัก2-3 คำหลุดไปแล้วนู่นไปอยู่แต่บนพรหมโลกที่ไหนก็ไม่รู้เอาระลึกได้มาเริ่มต้นที่พุทโธใหม่มันหลุดไปเมื่อไหร่รู้ระลึกได้เริ่มต้นขึ้นมาใหม่เริ่มต้นขึ้นมาใหม่พอเริ่มต้นเข้ามาบ่อยเข้าต่อไปชำนิชำนาญเนี่ยไอ้การล้มลุกคลุกคลานก็ห่างออกไปจนกระทั่งไม่พลาดอีกต่อไปจิตกำหนดพุทโธอยู่กับพุทโธได้อย่างต่อเนื่องไม่ขาดวรรคขาดตอนอีกต่อไปแล้วเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยการภาวนาของเราแต่ละครั้งเนี่ยจะเพิ่มความละเอียดให้แก่จิตมากขึ้นจะเพิ่มความมั่นคงให้แก่จิตมากขึ้นจะเพิ่มพูนความหนักแน่นให้แก่จิตมากขึ้นนับวันภาวนาไปจิตเพิ่มแต่สิ่งที่เป็นมงคลเพิ่มแต่สิ่งที่ดีงามจิตละเอียดเข้าไปเพิ่มไปเรื่อยสติแนบแน่นขึ้นมาเรื่อยกำหนดลงไปในอยู่กับคำบริกรรมไม่ว่าจะยาวนานขนาดไหนก็ตามจิตแนบแน่นอยู่กับพุทโธไม่มีขาดวรรคขาดตอนเลยไม่มีสิ่งใดแปลกปลอมเล็ดลอดเข้ามาครอบงำจิตหรือมาสัมผัสภายในจิตได้อีกจิตอยู่แต่คำบริกรรมของพุทโธอยู่ต่ออย่างต่อเนื่องชัดเจนเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยจิตจะละเอียดเข้าไปถึงที่สุดละเอียดถึงที่สุดก็คือรวมตัวเข้าสู่ความสงบสิ่งใดๆทุกสิ่งทุกประการนับตั้งแต่ร่างกายเป็นต้นไปจิตไม่ได้ออกมาข้องแวะไม่ได้ออกมาเกี่ยวข้องเลยจิตอยู่เฉพาะจิตล้วนๆนั่นแหละเราจะสัมผัสกับความอัศจรรย์ของจิตที่แท้จริงว่าคำว่าประภัสสรมันจะสว่างสวายขนาดไหนไม่มีอะไรมาเปรียบเทียบกับจิตดวงนี้ได้เลยเห็นความอัศจรรย์ของจิตอย่างแท้จริงจิตรวมอยู่ในความสงบไม่มีสิ่งใดมาข้องแวะไม่มีสิ่งใดมาเกี่ยวข้องจิตปรากฏให้ได้สัมผัสด้วยตัวเองได้อย่างชัดเจนจนจิต
อยู่รวมอยู่ในความสงบจนอิ่มพอของจิตเองแล้วจิตขยับตัวออกมาในความรู้สึกขยับยับออกมากระจายออกมากระจายออกมาจากความรวมตัวมาเริ่มมาสัมผัสรับทราบถึงกายได้ถึงเวทนาถึงสัญญาถึงสังขารวิญญาณได้แต่จิตดวงนั้นขยับตัวออกมาสัมผัสอะไรก็ตามเด้อไม่มีความยินดียินร้ายไม่มีความชอบความชังใดจะมาครอบงำจิตได้จิตนี้จะมีแต่ความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงเห็นชัดเจนว่าจิตนี้มันแน่นนี่แหละที่เราเรียกกันว่าสมาธิยิ่งจิตบริกรรมภาวนาเข้าไปจิตยิ่งสงบบ่อยเข้ารวดเร็วเข้าจนกระทั่งจิตมันสงบอยู่โดยตัวของมันเองแน่นโดยตัวของมันเองแม้มีสิ่งรอบตัวของเราจะมาสัมผัสต่างๆหูจมูกลิ้นกายของเราจะเป็นสิ่งที่น่ายินดีหรือน่ายินร้ายก็ตามที่เราเรียกกันว่าโลกธรรมไม่สามารถมาครอบงำจิตใจตรงนี้อีกได้เพราะจิตมีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงเป็นเกาะคุ้มครองคือมีสมาธิเป็นเครื่องอยู่เป็นที่เป็นเกาะคุ้มครองจิตไม่ให้สิ่งนั้นมาครอบงำจิตใจได้เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วจิตตรงนี้พร้อมที่จะการทำงานของจิตแหละพร้อมที่ออกไปลุยงานแหละงานของจิตก็คือปัญญาขี้คายพิจารณาลงไปปัญญาไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วจะเกิดปัญญาขึ้นมาจะเกิดปัญญาขึ้นมาด้วยการคุยเขี่ยขี้คายพิจารณาไอ้ความสงบนั้นมันเป็นกำลังหนุนให้แก่ปัญญาที่มีกำลังหรือมีความเฉียบแหลมมีความแหลมคมแต่ถ้าปัญญาไม่ออกไปทำงานมันก็ไม่มีความเฉลียวฉลาดเพราะนั้นปัญญาจะมีความเฉลียวฉลาดได้ต้องออกไปคิดออกไปแยกแยะออกไปพิจารณาอย่างไรพิจารณาตามหลักธรรมตามสภาพความเป็นจริงของเขาที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ว่ามันจริงไหมที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันจริงไหมที่เราสัมผัสกันทั้งภายนอกและภายในแล้วตั้งแต่กายเข้าไปเรื่อยไปทุกสรรพสิ่งนั้นพระพุทธเจ้าทรงชี้ว่ามันเป็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยตั้งโจทย์ดูคุยเขี่ยดูว่ามันเป็นจริงอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านว่าไหมแต่กายนับตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงปลายเท้าขึ้นมาถึงศีรษะที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวไว้ว่ามันเป็นก้อนธาตุดินน้ำลมไฟธาตุสี่มารวมกันด้วยเหตุปัจจัยอาศัยจิตดวงนี้ที่มีอวิชชาครอบงำอยู่มาอาศัยเขาอยู่ชั่วระยะหนึ่งอย่างเก่งก็ไม่เกิน100 ปีแล้วจะไปจิตตัวนี้จะไปยึดว่าธาตุสี่ดินน้ำลมไฟนี่เป็นเราเป็นของเราได้จริงไหมมันเป็นเราเป็นของเราจริงหรือเปล่าเอานี่แหละเป็นโจทย์เป็นคำถามขึ้นมาคุยเขี่ยหามันตามสภาพความจริงมันหรือที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวไว้ว่ามันเป็นอสุภะเป็นปฏิกูลโสโครกไม่ว่ากายหญิงหรือกายชายมันจริงไหมความเป็นหญิงความเป็นชายมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่เพียงแค่สมมุติเท่านั้นเองไม่ว่ากายใดมันก็ประกอบไปด้วยดินน้ำลมไฟเนื้อหนังเอ็นกระดูกตับไตไส้พุงความเป็นหญิงเป็นชายมันก็เป็นเพียงแค่สมมุติเท่านั้นเองนี่หาความจริงในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ลงไปอยู่กับเขามาตั้งแต่วันเกิดมาแล้วคุยเคียศึกษาค้นหาความจริงของเขาให้มันเจอให้มันเห็นด้วยปัญญาของตนเอง อย่าเพียงแค่รู้ด้วยสัญญาเพียงแค่มาจดจำอันนั้นมันเป็นสมบัติของท่าน
ไม่ใช่สมบัติของเราอย่างแท้จริงสมบัติของเราเนี่ยต้องเกิดขึ้นมาจากการทำด้วยตัวเราเองพิจารณาด้วยตนเองถ้าพิจารณาด้วยตนเองเห็นชัดเจนแล้วนั่นแหละสมบัติของเรารู้ด้วยปัญญาของเรานั่นแหละสมบัติของเราถ้าเป็นสมบัติของเราแล้วเนี่ยมันสามารถไปชำระจิตใจของเราได้จิตใจที่หมักหมมทับถมมาด้วยอำนาจของกิเลสมาแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยไม่เกินปัญญาที่จะไปคุยเขี่ยแยกแยะชำระอันหลุดออกไปหลุดออกไปนับตั้งแต่เบื้องต้นคือเบาบางจางออกไปถึงที่สุดคือหลุดออกไปพังทลายออกไปจากการครอบงำจิตใจดวงนี้ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ข้อปฏิบัติดังที่กล่าวมานี้มันขึ้นอยู่กับความไม่ประมาทของพวกเราขึ้นอยู่กับความภาคความเพียรของพวกเราเอาจริงเอาจังลงไปพากันหนักแน่นมั่นคงเพราะชีวิตของพวกเราเนี่ยความสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกประการที่จะพร้อมให้พวกเรานำมาเป็นเครื่องมือในการประพฤติปฏิบัติชำระจิตใจของเราดังเช่นปัจจุบันนี้มันไม่ได้มีอย่างสมบูรณ์อย่างนี้ทุกตลอดไปแก่เราหากมันมีโอกาสที่จะหมดสิ้นไปจากเราไอ้ความพร้อมทั้งหลายเหล่านี้ไม่ว่าความพร้อมแห่งไข้ขันธ์ร่างกายก็สามารถหมดไปจากเราได้ไม่ว่าความพร้อมแห่งเสนาสนะที่อยู่ที่อาศัยอันเป็นสัปปายะก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปแต่ปัจจุบันนี้ทุกสิ่งทุกประการนี้มีความพร้อมสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกประการเราจึงไม่ควรที่จะตั้งตนอยู่ในความประมาทเอาสิถามดูตัวเราเองดูตัดนี้เรามีความเชื่อมั่นในตัวของเราเองมากน้อยขนาดไหนในความเป็นผู้ทรงธรรมหรือถามดูตัวเราเองเถอะถ้าหากเราล้มหายตายจากไปจากโลกนี้เดี๋ยวนี้เรามั่นใจได้ไหมว่าสุคติจะเป็นของเราหรือความทุกข์จะหมดสิ้นไปจากเราถามดูตัวเราเองถ้าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เกิดขึ้นมาในเราแล้วเนี่ยมันสันทิฏฐิโกผู้ปฏิบัติรู้เองเห็นเองอย่างแน่นอนมันไม่มีอะไรสงสัยเพราะหลักธรรมของพระพุทธเจ้าผลจากการปฏิบัติแล้วต้องเป็นสันทิฏฐิโกเปรียบประดุจเหมือนการรับประทานอาหารถ้าเรารับประทานอาหารอิ่มแล้วไม่ต้องมีใครมาบอกเราไม่ต้องมีใครมาอธิบายถึงอาการของความอิ่มด้วยหากเราผู้รับประทานเราจะรู้เองอย่างแจ้งประจักษ์ไม่สงสัยผลของความอิ่มไม่ได้แตกต่างจากผลของการปฏิบัติธรรมจะเป็นเช่นเดียวกันท่านจึงเรียกว่าสันทิฏฐิโกผู้ปฏิบัติจะรู้เองเห็นเองทุกขั้นทุกตอนตลอดไปอย่างแน่นอนเมื่อเราย้อนเข้ามาดูถ้ายังไม่ปรากฏผลอย่างนี้แล้วอย่านอนใจอย่าประมาทรีบเร่งเตือนตัวเราเองเสียแต่บัดนี้อย่าคอยให้เวลาอนิจจังมันมาครอบงำแล้วค่อยมาตื่นตัวถ้าถึงเวลานั้นแหละมันช้าขึ้นไปแล้วแต่ถ้าเราตื่นตัวเสียแต่บัดนี้แม้อนิจจังทุกขังอนัตตาจะไล่เราตามมาดูทุกลมหายใจเข้าออกก็ตามเถอะแต่มันจะเพียงแต่กัดก่อนผิวเผินไปผิวเผินไปเรายังพร้อมที่จะใช้เข้ามาเป็นเครื่องมือในการแสวงหาธรรมะในการปฏิบัติธรรมะได้อย่างสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกประการถ้าชีวิตของพวกเราทุกท่านทุกคนไม่ประมาทนอนใจแล้วธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่มีคำว่าโมฆะต่อผู้ปฏิบัติเมื่อพวกเราเป็นผู้ปฏิบัติทำด้วยความจริงแล้วธรรมะของพระพุทธเจ้าย่อมเข้ากับคนจริงได้เพราะธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นของจริงย่อมเข้ากับคนจริงได้แต่จะไม่เข้ากับคนปลอมอย่างแน่นอนปฏิบัติแบบปลอมๆนั่นแหละธรรมะจะเข้ากันไม่ได้แต่ปฏิบัติอย่างจริงจังแล้ว
ธรรมะเข้าได้ ไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชาย ไม่ว่าจะเป็นนักบวชหรือฆราวาสเพราะธรรมะไม่ได้ผูกขาดอยู่ที่เพศใดเพศหนึ่ง แต่ล้วนแต่เป็นสมบัติของผู้ปฏิบัติธรรมทั้งนั้น ก็เมื่อเราผู้ปฏิบัติธรรมแล้ว ไม่ว่าจะเพศใดก็ตามเนี่ยจะหญิงจะชายจะฆราวาสหรือนักบวชก็ตามธรรมะย่อมเข้ากันได้ อย่างแนบสนิทอย่างแน่นอน เมื่อพวกเราตั้งความเชื่อมั่นลงไปแล้วทุ่มเทลงไปในความภาคความเพียรอย่าไปคาดหมายที่นู่นที่นี่เวลานู้นเวลานี้การปฏิบัติธรรมแล้วต้องยกเอาปัจจุบันขึ้นมาเสมอไม่ต้องไปคาดหมายข้างหน้าข้างหลังอยู่ปัจจุบันนี้แหละควรต่อการนั่งภาวนาแล้วนั่งลงไปควรต่อการเดินจงกรมแล้วเดินลงไปควรต่อการทำความดีแล้วทำลงไปนี่ล้วนแต่เป็นเส้นทางแห่งธรรมเท่านั้นภายนอกเราก็มีศีลเป็นเส้นทางการดำเนินภายในเรามีสมาธิและปัญญาเป็นเส้นทางการดำเนินถ้าพวกเราสมบูรณ์อยู่ในศีลสมาธิปัญญาแล้วธรรมะที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้นั้นจะปรากฏขึ้นมาเป็นสมบัติภายในจิตในใจของพวกเราทุกท่านทุกคนอย่างแน่นอนนับตั้งแต่ทำเบื้องต้นท่ามกลางจนกระทั่งถึงที่สุดคือความพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริงจึงขอให้พวกเราทุกท่านทุกคนน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความเป็นผู้เจริญในธรรมของพระพุทธเจ้านี่แหละคือความประเสริฐด้วยกันทุกท่านทุกคนน้อมนำไปปฏิบัติเอาจริงเอาจังลงไปอย่าหลอกๆเล่ๆโลๆเหลวๆไหลๆอันนั้นไม่นำพาความเจริญมาสู่เราให้พากันตั้งใจต่อจากนี้ไปเราจะสวดมนต์ไหว้พระทำวัดค่ำกันซะก่อนนะโอกาสจากนี้ไปเป็นเวลาเป็นโอกาสที่พวกเราจะมาอบรมจิตอบรมใจของเราเองให้มีความสงบเพราะนั้นการอบรมจิตอบรมใจของเรานั้นเมื่อถึงเวลาที่พวกเราจะเข้าสู่ภาคปฏิบัติไม่ว่าจะนั่งภาวนาหรือเดินจงกรมเราต้องให้ความสำคัญในการนั่งภาวนาเดินจงกรมให้เหนือยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกประการในชีวิตของเราทุกสิ่งทุกประการที่เคยข้องแวะกับชีวิตของเราไม่ว่าทั้งอดีตหรือปัจจุบันทุกสิ่งทุกประการนั้นเราต้องวางลงไปให้หมดในขณะนี้ถ้าขันร่างกายของเราไม่ได้ไปข้องแวะกับสิ่งใดทั้งนั้นอยู่กับที่นั่งด้วยความสงบเราก็ต้องวางจิตวางใจของเราเป็นดุจดังร่างกายไม่ส่งจิตส่งใจออกไปข้องแวะกับภาระทุกสิ่งทุกประการวางไว้ให้หมดสิ้นทั้งกายและทั้งใจของเราให้เหลือแต่งานของเราในขณะนี้ถ้าเราจะทำความสงบเราจะยกเอาคำบริกรรมพุทโธตัวขึ้นมาเราจะฝากเป็นฝากตายอยู่กับคำบริกรรมพุทโธทุกสิ่งทุกประการนอกออกไปจากคำบริกรรมพุทโธนั่นแหละเราจะไม่ให้ความสำคัญทางนั้นหรือถ้าเราจะกำหนดอยู่ในอานาปานสติคือการกำหนดลมหายใจเข้าออกพร้อมกับสำทับกำกับไปด้วยคำบริกรรมพุทโธก็ตามเราจะต้องให้ความสำคัญในจิตที่เราทำนี้ในปัจจุบันนี้เท่านั้นวางจิตวางใจออกไปจากทุกสิ่งทุกประการอย่ายกมาเป็นปริโภคความกังวลซึ่งจะเป็นข้องเครื่องก่อกวนจิตก่อกวนใจของเราไม่ให้อยากเข้าสู่ความสงบเมื่อถ้าเราตั้งจิตไว้มั่นอยู่ในงานแล้วแม้จิตจะหลุดไปบ้างในบางครั้งเราก็ต้องมาเริ่มต้นที่งานของเราใหม่โดยไม่ต้องไปยินดีร้ายไม่ต้องไปชอบหรือชังในสิ่งที่จิตเอาไปคล้องแวะเกาะเกี่ยวกับเขาวางให้หมดสิ้นเมื่อเรารักษาจิตของเราได้ดังที่กล่าวมาในปัจจุบันนี้แล้วจิตนี้จะไม่เนิ่นช้า
จะยังเข้าสู่ความสงบให้พวกเราได้สัมผัสด้วยตัวของเราเองอย่างแน่แท้เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปให้ต่างท่านต่างคนต่างมุ่งหน้าในการอบรมจิตอบรมใจของเราให้อย่างเข้าสู่ความสงบกันสักครู่หนึ่งพากันตั้งใจการภาวนาการอบรมจิตอบรมใจของพวกเราทุกท่านทุกคนต้องถือว่าเป็นหน้าที่ของเราเองตราบใดก็ตามที่กิเลสยังหลงเหลืออยู่ภายในจิตในใจของเราแม้จะเบาบางเหลือสักนิดเดียวก็ตามเถอะอย่าพากันประมาทนอนใจเพราะกิเลสที่ยังหลงเหลืออยู่นั้นถ้าขาดสติเมื่อไหร่แล้วกิเลสทั้งหลายเหล่านั้นก็สามารถที่จะนำเราไปเป็นข้าทาสของเขาได้เปรียบเหมือนไฟแม้จะเพียงเล็กน้อยก็ตามถ้าเผลอก็ยังสามารถที่ไปเผาบ้านเผาเมืองให้พังทลายอย่างไม่คาดหมายได้กิเลสทั้งหลายที่ฝังรากอยู่ภายในจิตในใจของเราก็ตามก็เช่นเดียวกันเพราะนั้นตราบใดก็ตามย้อนเข้ามาตรวจตาดูจิตของเราถ้ายังไม่ถึงจุดหมายปลายทางคือความบริสุทธิ์พ้นจากกองทุกข์ทั้งหลายแล้วอย่าตั้งตนอยู่ในความประมาทความภาคความเพียรหมั่นทำอยู่อย่างสม่ำเสมอไม่ใช่ว่าจะฤดูใดเดือนใดปีใดก็ตามเลยณสถานที่ใดก็ไม่เว้นถ้าพวกเราหมั่นเตือนตัวเราเองอยู่เสมอแล้วก็ทำความเพียรให้สม่ำเสมอแล้วความเสื่อมจะไม่เกิดขึ้นกับพวกเรามีแต่ความเจริญในธรรมจะเกิดขึ้นต่อพวกเราเมื่อความเจริญในธรรมเกิดขึ้นมาต่อพวกเราแล้วอยู่ที่ไหนก็มีความสุขไปที่ใดก็มีความสุขเพราะความสุขมันอยู่ที่นี่อยู่ภายในจิตในใจของพวกเราแต่ละท่านแต่ละคนมันไม่ได้อยู่ที่เลือกสวนไร่นาไม่ได้อยู่ที่ต้นไม้ใบหญ้าไม่ได้อยู่ที่โน่นที่นี่แต่อยู่ที่นี่ที่ภายในจิตในใจของพวกเราเพราะในการอบรมจิตอบรมใจของเราจึงเป็นหน้าที่ของเราอย่างแท้จริงเมื่อพวกเราทำหน้าที่ของตนเองอย่างสม่ำเสมอด้วยความตั้งใจด้วยความภาคความเพียรแล้วความเจริญก็มีในใจของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนอย่างแน่นอนวันนี้เราจะยุติแต่เพียงเท่านี้แหละนะเลิกกันแล้วยุติเลิกแยกย้ายกันไปใครยังสะดวกต่อการไปเดินจงกรมนั่งภาวนาทำความเพียรต่อก็เอา